บทที่35ธรรมะจากลมเมื่อยามลมพัดก็รู้ว่าลมพัดก็เพียงแค่รู้ว่าลมพัดจงให้ลมพัดแต่อย่าปล่อยให้ลมได้พัดเดี๋ยวจะโดนลมพัดเมื่อลมได้พัดทีนี้อะไรๆก็จะสามารถพัดได้เช่นเดียวกันท่านก็จะเป็นผู้ที่ถูกลมพัดตลอดโดนพัดพาไปตลอดแม้เกิดมาในโลกมนุษย์ชาตินี้ก็โดนพัดมาเหมือนกันจงหยุดลมเสียแต่อย่าหยุดลมเมื่อยามลมหยุดจงอย่าหยุดตามที่ลมได้หยุดเมื่อลมได้หยุดอย่าได้หยุดไปกับการหยุดของลมถ้าหยุดตามลมก็ชื่อว่าโดนลมพัดเหมือนกันถ้าหยุดไปกับการหยุดของลมนี้แหละคือการโดนลมพัดเรียกว่าโดนลมพัดโดยที่ไม่ต้องมีลมพัดโดนลมพัดทั้งที่ไม่มีลมพัดเมื่ออะไรหยุดจะหยุดไปกับอะไรไม่ได้เมื่ออะไรไปจะไปกับอะไรไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าอะไรไปเมื่ออะไรมาจะมากับอะไรไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าอะไรมาเมื่ออะไรเกิดจะเกิดอะไรตามอะไรไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าอะไรเกิดเมื่ออะไรดับจะดับตามอะไรที่ดับไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าอะไรดับเมื่ออะไรว่างจะว่างไปตามอะไรนั้นไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าว่างเมื่อมีอะไรจะไปมีอะไรกับอะไรไม่ได้จะเพียงแค่รู้ว่ามีอะไรเมื่ออะไรไม่มีจะไปมีอะไรกับความไม่มีอะไรไม่ได้แต่จะเพียงแค่รู้ว่าไม่มีอะไรอย่างนี้ถึงมีลมก็ไม่มีท่านในลมถึงมีลมพัดท่านก็ไม่มีลมพัดท่านจะไม่โดนลมพัดถึงลมพัดโดนแต่ท่านก็ไม่โดนลมพัดลมไม่อาจพัดไม่สามารถพัดแต่จะมีเพียงลมผ่านจะเหลือเพียงแค่ลมผ่านและลมก็ได้ผ่านแสดงว่าท่านผ่านลมได้แล้วได้ผ่านลมแล้วอยู่เหนือลมแล้วพ้นลมได้แล้วไม่ได้เข้าไปอยู่ในลมแล้วออกจากลมได้แล้วเมื่อลมออกท่านก็ไม่ได้ออกไปกับลมเมื่อลมเข้าท่านก็ไม่ได้เข้ามากับลมแต่จะเป็นผู้รู้ลมแจ่มแจ้งในลมและก็ไม่ต้องไล่จับลมตามจับลมอีกต่อไปสุดท้ายท่านก็คือลมเมื่อท่านสิ้นลมก็ไม่มีการสิ้นลมลมยังมีอยู่แต่ไม่มีท่านอยู่ในลมลมยังคงอยู่แต่ไม่เคยมีใครคงอยู่หรืออยู่ยงกับลม
เมื่อยามลมหวนท่านก็ไม่ได้หวนมากับลมลมยังคงหวนมาแต่ท่านไม่ได้หวนมากับการหวนของลมลมจะหวนมาหวนไปอย่างไรก็ไม่มีท่านในการหวนไปหวนมากับลมอีกต่อไปลมก็ยังคงสภาพเป็นลมและสามารถเข้าไปอยู่กับใครๆก็ได้ยกเว้นอยู่กับท่านลมไม่เคยไปจากใครจริงๆแต่ใครอาจไปจากลมได้จริงๆซึ่งใครบางคนที่ว่านั้นไม่ใช่ท่านอย่างแน่นอนแต่คือท่านนอกจากท่านแล้วจะใช่ใครที่ไหนแต่ไม่ใช่ท่านอย่างแน่นอนเป็นท่านนั่นแหละคือท่านนั่นแหละถ้าท่านไม่ไปเป็นฉะนั้นท่านไม่ต้องไปเป็นท่านไม่ต้องเป็นเพราะมันเป็นท่านอ่านมาอ่านไปอย่าเป็นลมไปซะก่อนล่ะเพราะถ้าเป็นลมไปเสียก่อนก็จะไม่ได้เป็นลมอย่าเป็นลมก่อนเป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลมก่อนจะได้เป็นลม